ดเหงียใส่เบ็ดอุปกรณ์ขดเหยื่อคอกหมูต้องกบหน่อยโดดน้ำนะมองได้มองขุดมีห้อยขุดหรือเปล่าอะไรครับเนี่ยที่ใส่แรงทางอย่างบ่ตอนวัสดุเตรียมพร้อมอุปกรณ์เจอกันครับทิปหลังพอแต่มันมีปลาได้เป็นโลเป็นกบเตรียมน้ำนั่นแหละพอทำมันเต้นต้องเต้นหรอมาที่เขียวขจีสวยๆครับคนไหนกินหอดบ้านครับมาบ้านเดินทางกับเป็ดหลายเดือนต้องการรวมหลายเนี่ยถ้ากินเขาไม่เพียมเนี่ยถึงกับนิ้วเขาเลยครับมันย่อยลุมหลายว่าได้ก็ได้หรอบริกีต้องเกี่ยวกับกีตลอดก็กินมาปังกับบ้านเลยครับหน้ากำลังงามท้องทุ่งนาเขียวขจีงามมากครับพี่น้องเขียวงามดีแล้วงามอยู่ต้องห่วงเลยเขากินได้ก็เป็นของงามเบิด5 โมง 6 โมงนี่กันเดี๋ยวคุย
ครับบ้านนี้ยามเบ็ดฝนกระสิตกฟ้าห้องบึมบึมเรามีหอดแนวเยอะหมดครับเยอะหมดส่วนใหญ่เป็นพวกปลาข้อหน่อยครับตัวเพิ่มใส่ในสาจักหน้อยหลังนี้มีอาการมีห้อยดึงแต่ว่าจะโยบอลโยกับบอลลูกันนะครับมาลุ้นทำกันครับใส่ถุงมือบ่อยู่นี่กับบอลจักยังดึงกับบอลลูครับคือปะเนาะปลาไหลน้อยครับปลาไหลเล็กนะมิดสุหลังอันนี้มีอาการเราเป็นปลาอย่างครับดินบ่แรงโอ้ปลาข้อหน่อยใส่กำลังปิ้งผมขออนุญาตปลดก่อนนะครับนี่ครับใส่ปลาปอกเลยหน่อยพอดีปิ้งกำลังแสบปลาข้อไม้ครับต่อไปคันแท้กับหกตุ้มนิ้งว่ากับว่ามาตัดเอาครับสรุปผลขึ้นนี่ก็บ่หมานครับได้ปลาข้อหน่อย2 ตัวบ่คือเดี๋ยวรอหลุดมือเสาด้วยครับเอาเนี่ยเสามันที่มีโตลงมาบ่ผ่านเสาแล้วเป็นไงนะยามเสาสิคือบ่เนาะ บ่ถือยังจักแนวบ่หมานครับ
เบื้องหลังนี่โอ้ยดึงไปอีกแล้วอยู่กันเนาะนักเบาบ่อยู่สัก ครับผมมาหลังนี้ก็มีอาการมีพันกอเขามาถืออย่างนอกบ้านโอ้อยู่ครับอยู่ไอช่อนใสสวยกำลังดีครับดูใส่กำงามนะครับกำลังพอปิ่งใส่ไปเลยทางนี้ดูนะครับตุ๊บโอ้ตัวปลาไอช่อนเล็กปลากระตัวน้อยหน่อยครับเบื้องหลังไม่พี่น้องขั้นเบ็ดถอนถืออย่างน้อยครับผมก็อนุญาตลงไปเบิ่งกันถือสัตว์ประหลาดอย่างน้อยถอนไปครับแป๊ะมาถือยังครับถอนซื่อๆครับรุดไปแล้วเสียดายจากยามมาจังเลยมีอาการอยู่หลังหนึ่งปลาตะเพียนเขาก็บเอาแล้วครับเราก็ปล่อยลงสระคือเก่า